วันนี้ลิสาจะพาคุณผู้ชมนั่งเรือข้ามไปยังเกาะกลางทะเลแห่งหนึ่งเกาะที่ถูกเล่าขานมานานว่าเต็มไปด้วยตำนานและความลี้ลับมากลางวันคนเดียวก็ไม่มาเหมือนกัน ผู้คนต่างเรียกที่นี่ว่า Ghost Island สถานที่ที่ซ่อนเรื่องราวเกี่ยวกับความรักและความโศกเศร้าและนี่อาจจะเป็นการเดินทางที่คุณผู้ชมไม่มีวันลืมก็ได้สวัสดีค่ะหายไปเกือบอาทิตย์เลยช่วงนี้งานหนักหน่วงมากต้องขออภัยที่ลงคลิปช้านะคะแต่ว่าลิสาก็มีข่าวดีมาชดเชยความผิดของลิสาให้ทุกคนด้วยเพราะว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันเพื่อลุ้นรับเป็น giveaway code เกมอินซุยและไม่เพียงแค่นั้นนะยังมีลุ้นรับเสื้อ Summer Style ชาวจาฮยาแบบที่ลิสาใส่แบบนี้ด้วยนี่ซึ่งต้องขอขอบคุณทางอินโซยมากๆนะคะที่ได้มอบรางวัล นี้มาเพื่อชาวแก๊งแรปปี้ของเราส่วนกติกาเดี๋ยวลิสาจะค่อยๆทยอยบอกในคลิปอีกทีก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันแล้วด้วย Let's go ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะก็เดินทางกับ Rabby Airline น่ารักไหมซึ่งเป้าหมายของเราในวันนี้นะคะก็คือ Ghost Island เกาะผีนั่นเองลิสาต้องนั่งเครื่องจากโดวอนแล้วก็ไปลงที่เมนไอแลนด์ที่เมืองจาฮยาแล้วเราก็จะต้องนั่งเรือต่อไปยังเกาะเล็กๆนะคะที่ห่างออกไปซึ่งนั่นก็คือเป้าหมายหลักของเราในวันนี้นั่นเองนะ Ghost Island คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเราไปทำอะไรกันที่นั่นไปฟังเรื่องนี้กันก่อนค่ะวันนี้เรามากับทีมงานนะคะช่างกล้องจะปล่อยให้ชีชาร์จแบตก่อนในจาฮยาเองมีเรื่องเล่าขานกันมานานมากว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีคู่รักหนุ่มสาวที่รักกันมากแต่ความรักของพวกเขาที่เต็มไปด้วยอุปสรรคเป็นเรื่องของความต่างของฐานะซึ่งไม่ว่าพวกเขาจะพยายามอย่างไรก็ไม่มีวันได้ลงเอยอยู่ด้วยกันจนวันหนึ่งพวกเขาได้ตัดสินใจที่จะหนีออกจากเมนไอแลนด์นะคะโดยการพายเรือออกทะเลไปเรื่อยๆจนไปถึงเกาะเล็กๆกลางทะเลเกาะที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขาตั้งใจจะสร้างบ้านแล้วก็เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกันที่นั่นซึ่งพวกเขาก็ลงมือสร้างบ้านกันไปด้วยความหวังแต่โชคชะตากลับโหดร้ายบ้านที่ยังสร้างไม่ทันเสร็จความฝันก็พังทลายลงภัยร้ายที่ไม่คาดฝันได้พรากหนึ่งคนไปอย่างไม่มีวันหวนกลับอีกคนที่เหลืออยู่ก็ไม่อาจรับความเจ็บปวดนั้นได้เธอเหลือบันทึกเอาไว้ซึ่งบอกเล่าถึงความที่ต้องทนทรมานจากการสูญเสียคนรักไปก่อนที่ตำนานเรื่องราวความรักของทั้งสองคนนี้จะปิดฉากลงด้วยความเงียบแม้ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ในจาฮยาเองอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้บ่อยนักนะคะแต่ที่น่าแปลกก็คือกับมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเกาะหนึ่งจากบรรดาชาวประมงค่ะพวกเขาเล่าว่าระหว่างที่กำลังออกเรือไปนะก็ได้เจอกับพายุหนักจนไม่สามารถที่จะแล่นเรือต่อไปได้จึงต้องเข้าไปหลบพายุที่เกาะแห่งหนึ่งค่ะแต่สิ่งที่พวกเขาเจอในระหว่างที่กำลังหลบพายุอยู่นั้นบางคนก็เล่าว่าได้ยินเสียงที่คล้ายๆกับผู้หญิงร้องไห้บางคนก็บอกเห็นแสงไฟที่สาดส่องผ่านกระท่อมเล็กๆแต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆกลับไม่มีอะไรบางคนก็บอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งข่าวลือก็แพร่กระจายนะจนในปัจจุบันผู้คนก็ต่างเรียกเกาะเล็กๆเกาะนั้นว่า Ghost Island หรือว่าเกาะผีสิงนั่นเองแต่สำหรับลิสาเองนะก็เป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสักเท่าไหร่นะคะแต่กลับเชื่อว่าหน้าที่ตรงนั้นเองก็ยังมีอีกหนึ่งความฝันของความรักที่ยังรอการถูกเติมเต็มอยู่และวันนี้เราก็จะมาเติมเต็มความฝันของพวกเขากันค่ะเราจะไปสร้างบ้านที่ไม่ได้สร้างเพื่อตัวเองแต่ว่าเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของคู่รักแห่งนั้นแล้วก็เราก็เลยตั้งใจว่าจะสร้างบ้านเพื่อเป็นเหมือนกับที่หลบภัยของชาวประมงด้วยมันได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างเลยนะภารกิจของเราก็ง่ายๆค่ะเปลี่ยนภาพจำของเกาะที่เป็นเกาะผีสิงให้กลายมาเป็นเกาะแห่งความรัก
และแน่นอนว่าเราก็ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากทางจหายาแล้วนะที่จะไปทำภารกิจของเราในครั้งนี้กันและก็ยังได้รับความสนับสนุนเพิ่มเติมในส่วนของการช่วยดูแลทำนุบำรุงรักษาบ้านหลังนี้ที่เราจะไปสร้างนะคะให้อยู่ต่อไปเรื่อยๆและแน่นอนว่าหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนลิสาง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เนี่ยเป็นการช่วยสนับสนุนให้เรามีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อๆไปอีกด้วยและเดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือไปนะคะเดี๋ยวรอให้พี่คนขับเรือมาก่อนแล้วกันนะนี่เขานัดเรามาเจอที่นี่ และในระหว่างที่เรากำลังเดินทางไปยัง Ghost Island นะคะลิสาก็มีกิจกรรมดีๆจะมาบอกคุณผู้ชมค่ะกับกิจกรรม Rap Pinks Giveaway Sponsored by Enjoy ต้องขอบคุณทาง Enjoy แล้วก็ Enjoy Partner มากเลยนะคะที่ได้มอบโอกาสดีๆให้เรามาจัดกิจกรรมแบบนี้กิจกรรมลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษรางวัลใหญ่แน่นอนสตรีมเกมคีย์อินโซย1รางวัลด้วยกันและเสื้อยืดจาย่าซัมเมอร์แบบที่ใส่ได้ในชีวิตจริงๆเลยนะไม่ใช่ในเกม2รางวัลด้วยกันนะคะโดยรวมแล้วเป็น3รางวัลเลยโดยวิธีการเข้าร่วมสนุกง่ายๆเลยค่ะลิสาเพิ่งเปิด IG ใหม่ให้ช่องพอดีเลยเพียงแค่คุณผู้ชมเข้าไป follow IG rappinks.official กดถูกใจโพสต์ของกิจกรรมนี้นะคะคอมเมนต์ตอบคำถามใต้โพสต์ด้วยว่าคุณอยากจะตั้งชื่อให้หนุ่มปริศนาคนนี้ว่าอะไรดีและพิเศษโบนัสคูณ2ชื่อในการจับรางวัลเลยถ้าคุณผู้ชมแท็กเพื่อน 1-2 คนมาร่วมสนุกพร้อมแชร์โพสต์นี้ลง Story IG ของคุณและแท็ก rappinks.official คุณก็จะได้รับโบนัสคูณ2ไปเลยซึ่งอันนี้ไม่ได้บังคับนะคะระยะเวลาร่วมสนุกตั้งแต่วันนี้ที่ลงคลิปจนถึงวันที่ 25 กันยายน 2025 นี้และจะประกาศผลวันที่ 26 กันยายน 2025 ทาง IG Story และก็ใต้โพสต์กิจกรรมนี้ค่ะโดยลิสาจะสุ่มผู้โชคดีจากคอมเมนต์นะคะและจะตรวจสอบว่าทำถูกกติกาไหมก่อนที่จะประกาศผลเพื่อความยุติธรรมนะคะและแน่นอนชื่อที่ผู้ชนะตั้งมาจะถูกนำมาใช้กับพ่อหนุ่มน้อยคนนี้แบบจริงๆมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะถ้ากระแสตอบรับของกิจกรรมนี้ดีแน่นอนว่าลิสาแอบเตรียมอีกกิจกรรมหนึ่งไว้ให้ด้วยและแล้วเราก็เดินทางมาถึงเกาะที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกาะผีสิงถึงบริเวณรอบๆเกาะนี้จะเป็นเนินทรายแต่ว่าบรรยากาศภายในเกาะมองเข้าไปเนี่ยกลับเป็นป่าทึบที่ดูน่ากลัวที่นี่ก็เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างออกมาจากเกาะหลักพอสมควรนะคะเพราะว่าเรานั่งเรือมาค่อนข้างแบบนานมากๆอยู่และข้างในเรามองไปก็จะเป็นป่าแบบน่ากลัวมากถ้าให้มาคนเดียวตอนกลางคืนก็ไม่กล้ามาคิดใหม่มากลางวันคนเดียวก็ไม่มาเหมือนกัน เราจะเข้าไปดูบ้านที่ในตำนานเขาบอกกันว่าแบบสร้างไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยเราอยากเห็นวิก่อนนี้ดีนะคะมีพนักงานต้อนรับ ทำเป็นเล่นอันนี้พี่เขามาจุดไฟให้นะคะเขาบอกว่าเป็นเหมือนพิธีที่จะแบบขอให้เราผ่านเข้าไปได้สิ่งที่ลิสาเจอบ่อยนะตั้งแต่เดินเข้ามาก็คือหุ่นไลกามันแบบเยอะมากอะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรนะคะอาจจะแบบแปลว่าไม่พูดดีกว่าและนี่ก็คือสิ่งที่ลิสาอยากพาคุณผู้ชมมาเห็นด้วยกันมากๆเลยนะคะนี่คือจุดจริงๆที่คู่รักในตำนานของชาวเกาะนี้เขาเคยมาสร้างกันไว้ค่ะแต่ว่าของจริงอาจจะพังไปตามกาลเวลาแล้วนี่ก็คือลักษณะของบ้านที่พวกเขาตั้งใจสร้างกันจริงๆนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะว่าเรื่องมันก็นานมาแล้วอะแล้วทางเมืองจาฮยะเองก็ตั้งใจว่าจะเก็บรักษาไว้เพื่อที่จะอาจเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงแบบลึกลับอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตได้ก็เลยมีการมาบูรณะซ่อมแซมบางส่วนให้ยังคงสภาพเดิมไว้ให้ได้มากที่สุดและเมื่อสักครู่ลิสาก็ได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็บอกเรามาว่าหุ่นฟางบนเกาะแห่งนี้นะคะจริงๆแล้วไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างเพื่อไล่นกไล่สัตว์นะคะซึ่งเราก็ไม่ได้คิดแบบนั้นตั้งแต่แรก นะเขาบอกว่าทางคนโบราณนะคะเขาบอกว่าเป็นเหมือนสัญลักษณ์พิธีกรรมโบราณที่ทำให้ผู้คนบนเกาะเชื่อว่าการทำหุ่นฟางไว้จะช่วยให้เหมือนเป็นการปกป้องบ้านเรือนของพวกเขาจากสิ่งลี้ลับที่จะเข้ามานะคะเราก็เลยจะสังเกตว่าจะมี
หุ่นฟางที่อยู่แบบด้านทางเข้าท้ายเกาะแล้วก็ระหว่างทางคือเป็นทางแยกของกลางเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็จะเจอน้องบ่อยนะคะแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่พี่เขาบอกนะคะลิสาก็ไม่รู้ว่าเขาแกล้งเราหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เชื่อกันนะว่าหุ่นฟางถ้าเกิดว่าอยู่ๆหันหน้าเข้าหากันเองอะนั่นอะมันเป็นสัญลักษณ์ที่แปลว่าวิญญาณได้ถูกปลุกขึ้นแล้ว ซึ่งที่ลิสาตั้งใจมาก็เพื่อจะมาทำให้เกาะนี้ดูสวยแล้วก็ลดความน่ากลัวลงอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเรื่องของอันตรายของสัตว์ต่างๆที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะเพราะว่าระหว่างทางที่เราเดินมาเราก็ต้องผ่านป่าอะไรตรงนั้นใช่ไหมแล้วมันอาจจะอันตรายนะเราก็เลยมีการวางแผนว่าจะบูรณะเกาะนี้ใหม่ค่ะที่ไม่ทำลายเสน่ห์สำคัญของแต่ละที่บนเกาะแห่งนี้ด้วย เมื่อก้าวเท้าลงบนเกาะความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วมีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้สูงและเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งเบาๆบรรยากาศที่นี่ชวนให้รู้สึกทั้งน่ากลัวและกดดันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่คอยเฝ้าจับตามองเราอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อได้มาใช้เวลาทั้งวันที่นี่ลิสากลับพบว่าทุกสิ่งบนเกาะนี้เหมือนกำลังบอกเล่าเรื่องราวของคู่รักที่ไม่เคยได้จบแบบสมบูรณ์แม้อาจจะฟังดูน่ากลัวแต่ก็มีเสน่ห์ที่งดงามลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความหมายที่ยากจะลืมหน้าที่ของพวกเราไม่ใช่แค่การมาเที่ยวเพื่อตามรอยในตำนานแต่มาเพื่อเปลี่ยนเกาะที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวให้กลายเป็นสถานที่ที่ทุกคนอยากจะเข้ามาสัมผัสด้วยตาของตัวเองที่นี่จะไม่ใช่เพียงเกาะผีสิงอีกต่อไปค่ะแต่จะกลายเป็นที่พักพิงและความทรงจำใหม่สำหรับทั้งผู้คนและก็ตำนานที่ยังคงเล่าขานต่อไป Ocean driving, we keep vibing, the breeze sets us free. You're not alone, we're here together. And you gave me new friends who will always lift you up, hold you up, keep you fire to light your path. Say nice to meet you, yeah, yeah.